นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองซึ่งเป็นครูผู้สอนมนุษย์และเทวดาทั้งหลายด้วยเสียงและกล้าวขอกราบนมัสการครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระด้วยความเคารพอย่างสูงขอเจริญพรมายังญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาผู้สนใจในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าวันนี้ก็มีโอกาสได้มาพูดธรรมะแสดงธรรมในจะพูดเรื่องอานาปานสตินะอานาปานสติเที่ยวก่อนก็พูดเรื่องนั้นเรื่องนี้หลายเรื่องแล้วก็วันนี้จึงจะพูดเรื่องอานาปานสติอานาปานสตินี่เป็นการสอนคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านสอนลงที่อานาปานสตินี่เองคงได้ยินเข้าใจหมดอานาก็แปลว่าลมเข้าปานะก็แปลว่าลมหายใจออกซึ่งเป็นภาษาบาลีก็เรียกว่าอัศสาสะคือลมหายใจเข้าปัสสาสะคือลมหายใจออกทำไมยังเอาอานาปานมาเพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยอานาปานสติไม่ได้ตรัสรู้ที่อื่นหรือบางทีก็เรียกว่าตรัสรู้ด้วยอริยสัจสี่อานาปานสตินี่แหละกับอริยสัจสี่นี่คืออันเดียวกันจึงพูดได้สองแง่สองมุมบางทีก็ตรัสรู้ด้วยอานาปานสติบางทีก็ตรัสรู้ด้วยอริยสัจสี่ซึ่งนำมาสอนเราท่านทุกวันนี้นะอานาปานสตินี่เป็นศูนย์รวมของธรรมทั้งหลายพระสูตรก็อยู่นี่พระวินัยก็อยู่นี่พระปรมัตถธรรมก็อยู่นี่ไม่ได้อยู่ที่อื่นพระสูตรก็คือสูตรลมเข้านี่เองง่ายไหมล่ะพระสูตรเห็นลมหายใจเข้าก็เรียกว่าเราได้เห็นพระสูตรเรียนพระสูตรอยู่เห็นลมหายใจออกเราก็ได้รู้ว่าเราศึกษาพระวินัยอยู่พระสูตรก็คือลมเข้าพระวินัยคือหายใจออกส่วนองค์พระปรมัตถธรรมคือจิตแท้ใจเดิมของเราก็อยู่ในลมหายใจนี่เองคือพุทโธเคยได้ยินไหมล่ะพุทโธจิตคือผู้รู้อาศัยอยู่ในลมหายใจผู้รู้นี่แหละเรียกว่าพุทโธฉะนั้นอานาปานสตินี่จึงเป็นศูนย์รวมของธรรมพระสูตรพระวินัยพระปรมัตถ์อยู่ในลมหายใจทั้งนั้นเลยนะพวกเราท่านทั้งหลายยังไม่เข้าใจเรื่องลมหายใจนะท่านจึงบัญญัติว่าอานาปานสติเมื่อบุคคลใดเจริญทำให้มากแล้วย่อมได้เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติจิตหลุดพ้นจากขันธ์ห้า
สิ้นอาสวะกิเลสในทิฏฐธรรมนี้ หรือหากมีอุปธิเหลืออยู่ก็ได้เป็นพระโสดาบันก็ได้เป็นพระอนาคามีง่ายๆลมหายใจเข้าหายใจออกนี่ถ้าใครทำให้มากเจริญให้มากก็ได้เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติกิจหลุดพ้นจากขันธ์ห้าสิ้นอาสวะกิเลสได้หรืออานาปานสติ บุคคลใดเจริญทำให้มากแล้วหรืออานาปานสติบริบูรณ์แล้วนั่นแหละทำให้มากก็เรียกว่าบริบูรณ์นั่นบริบูรณ์แล้วย่อมได้สติปัฏฐานสี่เห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมนี่สติปัฏฐานสี่ก็บริบูรณ์ขึ้นมาเมื่อสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์แล้วย่อมได้โพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์เมื่อโพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์ย่อมได้ปัญญาย่อมได้วิชาบริบูรณ์ขึ้นเมื่อวิชาบริบูรณ์ย่อมได้วิมุตติหลุดพ้นจากขันธ์ห้าจึงวันนี้ก็ให้ลองฟังเอาไปแล้วน้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติไม่ใช่ฟังเฉยๆสนใจหันหน้ามาฟังผู้เทศไม่ให้เข้าสมาธิฟังเข้าสมาธิฟังเดี๋ยวก็เหงานอนง่วงนอนคอพับหลับไปมันไม่มีประโยชน์ให้มีสมาธิในการฟังเข้าใจไหมล่ะเข้าสมาธิฟังกับสมาธิในการฟังคนละอย่างนะเข้าไปเข้ามาก็เหมือนกับไก่แตกหาคอตกลงใช่ไหมล่ะไม่ได้เรื่องเลยแทนที่จะจำเอาอันนั้นอันนี้นิดหน่อยพอเอาไปปฏิบัติได้มาฟังแล้วอานาปานสติบุคคลใดเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมได้เจโตวิมุตติทำยังไงจึงจะได้เจโตวิมุตติเจโตวิมุตติคืออะไรล่ะแปลว่าอะไรเจโตก็แปลว่าจิตวิมุตติหลุดพ้นจิตหลุดพ้นจากขันธ์ห้านี่ง่ายๆนี่นะไม่ใช่เป็นของยากอะไรทีนี้เราไม่รู้จักขันธ์ห้ามันหลุดพ้นได้ยังไงนั่งอยู่เนี่ยขันธ์ห้าใช่ไหมล่ะขันธ์อันนี้เป็นขันธ์หยาบขันธ์ขั้นกามโลภขันธ์หยาบขันธ์แก่ขันธ์เฒ่าขันธ์เน่าขันธ์เหม็นอันนี้ใช่ไหมไม่มีอะไรไม่เหม็นอะไรออกมานี่คำว่าขันธ์ห้าในที่นี้พระพุทธองค์หมายเอาลมหายใจคือรูปธรรมลมหายใจคือกายในฟังออกไหมล่ะกายในหรือรูปธรรมจิตอาศัยอยู่ในลมเรียกว่าใจหรือเรียกว่านามธรรมนี่ลมหายใจนี่จะมีจิตอยู่ในนี่คือผู้รู้เข้าใจไหมล่ะมีผู้รู้ไหมล่ะอยู่ในลมเนี่ยถ้าไม่มีลมผู้รู้ออกไปก็ตายนี่จิตคือผู้รู้อาศัยอยู่ในลมหายใจลมหายใจเรียกว่ากายละเอียดกายในจิตอยู่ในลมก็เรียกว่าใจกายกับใจนี่เรียกว่าขันธ์ห้าได้ไหมแน่สิเงานอนอีกได้ทั้งนี้เรียกว่าขันธ์ห้าได้ไหมรูปธรรมนามธรรมเรียกว่าขันธ์ห้านี่ไม่ได้อยู่ที่อื่นนะ
พระองค์จึงสอนลงที่นี่เจริญแล้วทำให้มากแล้วทำลงที่ลมหายใจมันก็ไม่ยากอะไรลมหายใจคือรูปธรรมนามธรรมคือขันธ์ห้าก็เอาสติมาและลึกรู้หรือจับอารมณ์หายใจมีสติมีจิตมีลม3 อันเนี่ยมาตั้งไว้ปลายจมูกหรือหน้าอกหรือหน้าผากแล้วแต่ใครจะเลือกตั้งที่ไหนตั้งไว้ให้เห็นลมเข้าลมออกมีสติรู้ลมเห็นเราอยู่เข้าออกอยู่งั้นทั้งกลางวันกลางคืนยืนเดินนั่งนอนก็เรียกว่าภาวนาเท่านั้นไม่ได้ยากอะไรนี่แหละภาวนามันจะหลุดพ้นได้ยังไงทีนี้ขันธ์ห้าเวลาลมเข้าไปลมหายใจเข้าไปแล้วก็เห็นขันธ์ห้าใช่ไหมเรียกชื่อใหม่นะทีนี้เรียกลมหายใจว่าได้ยินไหมล่ะทางนั้นนะหรือนอนหลับอีกแล้ว เรียกว่าขันธ์ห้าเกิดออกมาก็เรียกว่าขันธ์ห้าดับมึงเป็นยังไงดับงูเงี้ยเกิดแล้วก็ดับเนี่ยขันธ์ห้าตลอดวันไม่มีอะไรเกิดมีแต่ทุกข์เกิดขึ้นทุกข์ตั้งอยู่ทุกข์ดับไปตลอดวันนี่มันเกิดมันดับนี่เรียกว่าทุกข์เข้าใจไหมทุกข์เกิดขึ้นทุกข์ตั้งอยู่ทุกข์ดับไปเกิดดับเกิดดับอยู่ขันธ์ห้าเกิดดับเกิดกับดับพร้อมกันปั๊บเลยเข้าใจบ้างไหมรู้จักขันธ์ห้าหรือยังลมหายใจพระองค์เรียกว่ากายกายในฉะนั้นผู้ใดนำเอาลมหายใจนี่มาเอาสติคุมจิตมารู้กับลมหายใจเข้าออกเข้าออกเกิดตายเกิดตายอย่างนี้มันยากไหมล่ะทีนี้ฮะยากไหมง่ายไหมง่ายไหมมีทุกคนลมหายใจทำไมไม่ง่ายใครเอาสติมาเล็กรู้ลมก็เห็นทุกคนต้องเห็นทุกคนเพราะมีสติอยู่ทุกคนเกิดดับเกิดดับท่านให้ทิ้งอดีตอดีตคืออะไรความคิดความจำได้หมายรู้ในอดีตไม่ให้จิตนึกถึงอดีตทีนี้อนาคตเรื่องในอนาคตไม่ให้เอาเข้ามาง่ายๆเท่านี้ให้รู้อยู่กับปัจจุบันปัจจุบันธรรมหมายถึงขันธ์ห้าเกิดดับนี่เองรู้จักขันธ์ห้าหรือยังขันธ์ละเอียดขันธ์มันซ้อนอยู่4 ขันธ์นะให้เข้าใจนะชาวพุทธเราไม่รู้จักขันธ์ห้าก็แย่1ขันธ์ขั้นกามโลกนั่งอยู่เนี่ยตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงก็เกิดกามขึ้นมายินดียินไล่ขึ้นมาใช่ไหมล่ะขันธ์ขั้นละเอียดคือลมหายใจเกิดตายเกิดตายขันธ์ขั้นสุขุมคือเราเข้าสมาธิได้รูปฌานรูปจิตไม่มีกายหยาบมีแต่จิตรูปจิตเรียกว่ารูปพรหมรูปฌานขันธ์ละเอียดอรูปฌานนี่ขันธ์มันจะซ้อนอยู่ในนี้ทั้ง5 ขันธ์บางทีจิตเราก็ไปเกิดอยู่กามโลกนั่งอยู่เนี่ยบางทีก็ไปเกิดอยู่พรหมโลกรูปพรหมว่างนิดหน่อยเท่านั้นนิดเดียวเท่านั้นไปถึงแล้วรูปพรหมชั่วเหยียด
คู่แขนเหยียดแขนเท่านั้นเองวันหนึ่งจิตมันจะท่องเที่ยวอยู่3 แดนโลกธาตุนี่เองกามโลกรูปโลกอรูปโลกตลอดวันบางทีจิตนั่งอยู่เฉยๆไม่ได้เข้าสมาธิไม่ได้ว่าเจ้าของเข้าสมาธิมันว่างไปเองแวบไปถึงพรหมโลกแวบไปถึงอรูปพรหมนี่ที่นี่เรามาพูดเรื่องลมหายใจคือกายในคือขันธ์ห้าจำได้แท้ๆแล้วเนาะขันธ์ห้าเกิดดับเกิดตายมันตายอย่างไรพอมันเข้าไปแล้วมันออกมาลมกับจิตวิ่งเข้าไปก็เรียกว่าขันธ์ห้าเกิดออกมาตายตัวลมออกมากับจิตออกมาจิตจะมาอยู่ตรงนี้พ้นปลายจมูกนิดหน่อยจิตไม่อยู่ในกายนะแป๊บเดียวก็เรียกว่าเราตายนี่แหละเกิดตายเกิดตายนี่คำว่าตายพระองค์เรียกว่าขณิกะมอละนังตายชั่วขณะเดียวเราจึงไม่ตกใจเคยเห็นเจ้าของตายไหมล่ะฮะเคยเห็นไหมไม่เห็นก็ร้องหายใจออกมาเนี่ยนะออกมาเนี่ยวิญญาณจะมาทิ้งซากศพเอาไว้เนี่ยชั่วคราวเรียกว่าตายแบบปกปิดปฏิชนะตายแบบปกปิดถ้าออกไปเลยกับลมไปเลยไม่เข้ามาก็ตายแบบเปิดเผยอปฏิชนะไม่ปกปิดวินลมลงเท่านั้นใช่ไหมล่ะตายแบบเปิดเผยลมไม่เข้ามาอีกจิตไม่เข้ามาอีกนี่เรียกว่าตายแบบปกปิดนี่ถ้าใครทำไปทำมาอดีตไม่เอามาพระองค์ว่าอดีตคือความฝันปัจจุบันคือความจริงอนาคตยังไม่มาถึงแน่นอนไหมว่าจะไปนั่นไปนี่พรุ่งนี้บางทีได้ไปจริงไหมล่ะไม่แน่นอนไม่เอามาท่านให้อยู่ปัจจุบันให้เห็นปัจจุบันนธรรมหมายถึงขันธ์ห้าเกิดดับเกิดดับหรือเรียกว่าอัศสาสะปัสสาสะนี่ง่ายๆนี่ดูไปดูมาลมหายใจนี่คือขันธ์ห้าใช่ไหมลมหายใจจะเบาลงเบาลงไม่ให้ผงะออกนี้จากกันนะมันขณะผงะออกไปก็จับมาใส่สติคุมจิตมันรู้อยู่นี่เอาไว้มาจิตหนีไปไหนไม่ได้มันก็หมอบเฝ้าอยู่กับลมลมหายใจก็จะเบาลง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 เรียกว่ากายละหูเมื่อละหูเบาลงที่สุดก็ดับลงเรียกว่ากายระงับจิตระงับความนึกคิดปรุงแต่งดับลงกายละเอียดดับลงเมื่อกายละเอียดดับลงกายหยาบอยู่ไม่ได้ดับลงพร้อมกันจึงว่ากายระงับจิตระงับแล้วก็ได้เห็นแต่ลมหายใจระงับดับลงก็เหลือแต่ความรู้เท่านี้เด่นขึ้นก็เรียกว่าได้เจโตวิมุตตินี่ที่ว่าบุคคลทำเจริญแล้วให้มากแล้วได้เจโตวิมุตติมันได้อย่างนี้ลองไปทำดูนะจำได้ไหมล่ะวิมุตติแปลว่าหลุดพ้นจากขันธ์ห้าขันธ์ห้าในที่นี่หมายถึงขันธ์ละเอียดลมหายใจขันธ์หยาบๆแล้วจะดับไม่ได้เหมือนพระองค์ตัดไว้เหมือนกับหักด้ามผ้าอะไรคือด้ามผ้านะรู้จักด้ามผ้าไหมเหมือนหักด้ามผ้าใส่หัวเข่ามันจะหักไหมล่ะไม่หักดับขันธ์ห้า
ด้วยตรงๆเลยไม่ได้เนี่ยเหมือนหักล่ามผ้าใส่หัวเขาย่อมดับไม่ได้หักไม่ได้ ท่านจึงให้อุบายให้ดับลมหายใจแทนเข้าใจไหมล่ะเนี่ยพวกเมียงนอนงึงงางึงงางว่ามาฟังเอาอย่างนี้ไม่รู้จักขันหาน้ำเขาเลยเหรอใช่ไหมล่ะจังว่าไม่ให้เข้าสมาธิฟังยังวะไม่รู้จักขันห้าเลยเลยนะใช่ไหมแม่เดี๋ยวเจ้าจะเข้าสมาธิไม่ได้นะไม่ได้อะไรขึ้นไปเลยนะเนี่ยเกโตวิมุตติจิตหลุดพ้นจากขันธ์ห้าคือดับลมให้ใจลงขันธ์หยาบก็ดับขันธ์ละเอียดก็ดับเหลือตั้งแต่ความรู้อยู่เฉยๆเรียกว่าอุเบกขาเอกัคตารมณ์มีอารมณ์สองรู้เฉยว่างสว่างผ่องใสแสงนวลผ่องใสครอบโลกอยู่ไม่มีสัตว์มีคนตัวตนอยู่ในนี้ขันธ์ห้าขันธ์หยาบขันธ์ละเอียดดับลงไปเรียกว่าเจโตวิมุตติเราก็เห็นอารมณ์พระนิพพานจะเห็นจิตแท้ใจเดิมของเรารู้อยู่เฉยๆเรียกว่าตายไม่เป็นจึงเรียกชื่อใหม่ว่าอมตะจิตได้ยินไหมอมตะแปลว่าอะไรตายไม่เป็นจิตดวงนี้ตายไม่เป็นอมตะจิตอมตะธาตุอมตะธรรมธรรมที่ตายไม่เป็นนี่เห็นองค์พระนิพพานขึ้นมาจิตหลุดพ้นจากดับลมหายใจลงได้ก็เห็นผู้รู้จิตคือผู้รู้อาศัยลมหายใจถ้าดับลมหายใจลงก็เห็นจิตเห็นผู้รู้เนี่ยลมหายใจมันบังจิตเอาไว้ห่อหุ้มจิตเอาไว้ลมหายใจมันหยาบจิตมันละเอียดกว่าลมหายใจ16 เท่าเราจึงไม่เห็นง่ายๆถ้าดับลมหายใจลงได้ก็เห็นเจโตวิมุตติหลุดพ้นจากขันธ์ห้าชั่วฌานสะกดไว้เรียกว่าวิกขำพนะวิมุตติชั่วฌานสะกดไว้ฌานสะกดขันธ์ห้าฌานสะกดลมหายใจไว้ไม่ให้เราเห็นลมหายใจลมหายกายไม่มีเจโตวิมุตติง่ายไหมล่ะที่ไหนมันจะสงบอยู่ได้เป็น50 นาทีชั่วโมง2 ชั่วโมงก็แล้วแต่ของใครจะอยู่ได้นานเท่าไหร่เหมือนเรากินข้าวกินน้ำกินได้มากน้อยไม่เท่ากันความสงบก็ไม่เท่ากันแล้วจิตมันอิ่มตัวพักผ่อนเต็มที่ก็ถอนออกมาช่วงจิตถอนออกมาใหม่ๆเนี่ยก็ใช้จิตทำงานพระพุทธองค์ก็ใช้ตรงนี้จิตนุ่มนวลคู่ควรแก่การใช้งานใช้จิตทำงานงานของจิตก็คือคิดให้จิตคิดถ้าจะระลึกชาติหนหลังได้ก็น้อมจิตไประลึกหนหลังไปก็ได้บุพเพนิวาสานุสติญาณนี่ได้วิชาขึ้นมาวิชา3ญาณ3นี่พระองค์ทำอย่างนี้ต่อไปก็น้อมจิตระลึกไปดูบุคคลนั้นบุคคลนี้เขาทำประกอบอาชีพนั้นทำงานอันนี้หรือกินเหล้าเมาสุราเล่นชู้กับผัวกับเมียตายไปแล้วจิตเขาไปจุติที่ไหนส่งจิตไปดูได้ผู้ที่ไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามก็ไปจุติที่อบายภูมิทั้ง4นะใช่ไหมล่ะไปเป็นสัตว์นรกบางพวกกินเหล้าเล่นชู้กับผัวกับเมียก็ไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นเดรัจฉานน้อมไปดูได้เรียกว่าจุตูปปาตญาณ
เนี่ยง่ายๆนี่นะนี่ได้วิชาสามสุดท้ายพระองค์ก็น้อมมาดูขันธ์ห้าเห็นกระดูกเท่านั้นท่อนเห็นเนื้อเท่านี้ชิ้นเห็นอะไรต่ออะไรมีแต่ธรรมชาติมารวมกันดินน้ำลมไฟมาประชุมกันเป็นก้อนขึ้นมาเฉยๆคนจึงมาสมมุติว่าอัตตาตัวตนพระองค์ก็เห็นอัตตาตัวตนจริงๆไม่มีโดยสมมุติใช่ไหมแล้วก็มาตั้งชื่อว่ารูปนามขันธ์ห้ากายกับใจนี่กายกับใจนี่คือกายคือรูปธรรมใจคือนามธรรมท่านก็เห็นธรรมชาติมีตัวมีตนไหมล่ะฮะมีไหมอย่างอากาศนี่มีตัวมีตนไหมเนี่ยไม่มีดินก็เป็นธรรมชาติอันหนึ่งน้ำธรรมชาติหนึ่งมารวมกันพระองค์จึงเห็นว่าไม่มีตัวไม่ตนไม่มีสัตว์บุคคลไม่ใช่ขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราท่านจึงละขันธ์ห้าดับขันธ์ห้าได้ทุกข์ทั้งหลายมารวมอยู่ที่ขันธ์ห้ากิเลสทั้งหลายก็เกิดจากขันธ์ห้าเนี่ยใช่ไหมล่ะท่านเห็นว่าขันธ์ห้าไม่มีตัวตนไม่มีแล้วหลงว่าขันธ์ห้ามีเราจึงไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเราท่านเห็นว่าเป็นธรรมชาติหนึ่งเดียวไม่มีอะไรเหมือนเห็นอยู่ในสมาธิเมื่อจิตสงบลงเป็นธรรมชาติว่างครอบจักรวาลอยู่ไม่ประมาณไม่ได้เรียกว่าอมิตตาภะว่างไม่มีประมาณรู้อยู่ไม่มีประมาณนี่มาเห็นอันนี้มันก็ไปรับกันกับในสมาธิไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลท่านจึงดับขันธ์ห้าได้สิ้นอาสวะกิเลสในทิฏฐธรรมนี้ทิฏฐธรรมแปลว่าปัจจุบันทันตาเห็นหรือหากมีอุปธิหลงเหลืออยู่ว่ามีเราอยู่ก็ได้เป็นพระอนาคามีนี่บทที่แรกอานาปานสติบุคคลใดเจริญทำให้มากแล้วย่อมได้เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติจิตหลุดพ้นจากขันธ์ห้าสิ้นอาสวะกิเลสในทิฏฐธรรมนี้ได้ยินไหมสิ้นไหมลองทำดูอยากสิ้นก็ทำดูจำแล้วก็ไปทำดูเนี่ยอดีตไม่เอาอนาคตไม่เอาให้เห็นเกิดดับเกิดดับเป็นปัจจุบันสิ่งได้เกิดสิ่งนั้นต้องดับขันธ์ห้าเกิดดับเกิดดับเป็นสัจจะคือความจริงอย่างนี้ให้เห็นความจริงอย่างนี้อนาคตไม่เอาอดีตไม่เอาให้รู้กับปัจจุบันธรรมคือความจริงเกิดดับเกิดดับเอาใบลมหายใจก่อนผ่อนลงดับลงได้เจโตวิมุตตินี่ง่ายไหมง่ายไหมน่าจะทำได้นะเอาทีนี้บทนี้ก็แปลว่าเราทำตามพระพุทธองค์ไปอย่างนี้เราก็ตัดสรู้นี่ได้ญาณสามขึ้นมาได้วิชาสามขึ้นมาก็ได้วิมุตติหลุดพ้นจากขันธ์ห้าไปสิ้นอาสวะกิเลสในทิฏฐธรรมนี้ขณะนี้ไม่ใช่วันพวกนี้ง่ายๆนี่เองต่อไปอานาปานสติบุคคลใดเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมหรืออานาปานสติบริบูรณ์แล้วนั่นนะทำให้มากเจริญให้มากแล้วคือบริบูรณ์แล้วใช่ไหมย่อมได้สติปัฏฐานสี่สติปัฏฐานสี่กายานุปัสสนาปฏิปทานเวทนานุปัสสนาปฏิปทาน
จิตตานุปัสสนาปฏิปทานธัมมานุปัสสนาปฏิปทานนี่ลมหายใจอันเดียวเนี่ยทำแล้วเจริญให้มากแล้วจะได้สติปัฏฐานสี่ขึ้นมาเพราะในลมหายใจนี่แบ่งออกเป็น16ขั้นเรียกว่าอานาปานสติมีอยู่16ขั้นแบ่งออกเป็น4หมวด4หาร16ได้เท่าไหร่ล่ะหมวดละ4ข้อนี่เราก็ทำดูทีนี้จับสติจับอารมณ์หายใจมันมีแค่นี้จับอารมณ์หายใจเข้าออกเกิดดับเกิดดับเห็นปัจจุบันเท่านี้ก็เรียกว่าเห็นกายในกายใช่ไหมกายคืออะไรฮะอะไรที่เรียกว่ากายเดี๋ยวนี้เข้าใจบ้างไหมเนี่ยมีแต่คนใบ้เลยฮะคืออะไรคือลมหายใจได้ยินหรือยังกายในคือลมหายใจเห็นกายก็เห็นลมหายใจนี่แหละวิ่งเข้าไปในกายนี่ยังไงในกายหยาบนี่ใช่ไหมล่ะเห็นกายในกายหมวดที่หนึ่งเห็นกายในกายหรือกายานุปัสสนาปฏิปทานเนี่ยเห็นกายในกายคือเห็นลมหายใจคือกายในเข้าใจบ้างไหมล่ะฮะวิ่งเข้าไปในกายหยาบออกมาเกิดดับเกิดดับใช่ไหมล่ะเห็นกายในกายไหมให้เห็นกายในกายอย่างนี้นี่หมวดที่หนึ่งข้อที่หนึ่งเรียกว่าทีคังวาเคยได้ยินไหมล่ะทีคังวาอัสสะสันโตรู้ลมหายใจเข้ายาวออกยาวทีฆะแปลว่ายาวทีฆะสละไม่ครูอาจารย์มาอยู่เนี่ยสอนนักเรียนสละเสียงยาวใช่ไหมทีฆะสละรัสสะสละสละเสียงสั้นทีคังก็เอาคำพูดของพระเจ้ามาใช้ทีคังวาอัสสะสันโตปัสสะสันโตเห็นลมหายใจเข้ายาวออกยาวเอาสติมาระลึกหรือมาดูลมหายใจมาดูกายรู้จักกายหรือยังลมหายใจใช่กายไหมนี่เห็นกายในกายก็เห็นลมหายใจเข้าไปเกิดดับเกิดดับเข้ายาวก็เรียกว่าทีคังวาอัสสะสันโตนี่ข้อที่สองหมวดที่หนึ่งข้อที่สองก็รัสสังวารัสสะแปลว่าอะไรสั้นทีฆะแปลว่ายาวเห็นลมหายใจเข้าสั้นออกสั้นข้อที่สองมันมีเท่านี้จับดูให้เห็นว่ามันเข้าสั้นหรือออกสั้นให้เห็นว่ามันเข้ายาวหรือออกยาวดังนี้รู้อยู่ดังนี้เห็นอยู่ดังนี้อันหมวดข้อที่สามก็สัพพะกายังปฏิสังเวทีไปดูในอานาปานสติสูตรนะท่านเขียนว่าสัพพะกายังปฏิสังเวทีรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงพระองค์ให้รู้ทั้งกายทั้งปวงกายทั้งปวงคืออะไรล่ะลมหายใจสั้นยาวเข้าออกแล้วก็รู้กายหยาบด้วยกายละเอียดกายหยาบลมสั้นลมยาวลมหยาบลมละเอียดรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงสัพพะแปลว่าทั้งปวงกายยังแปลว่ากายกายของเรามีอยู่สองอย่างใช่ไหมเข้าใจไหมล่ะทางเนี้ยเห็นไหมต้องให้เห็นอยู่อย่างนี้สติกับจิตแนบสนิทอยู่อย่างนี้
กับลมหายใจสั้นหรือยาวก็ให้มันรู้กันอยู่อย่างนี้นี่สัพพะกายังปฏิสั่งเวทีต่อไปก็สัพพะกายังปฏิสั่งเวทีรู้เฉพาะเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงคือกายหยาบกายละเอียดลมสั้นลมยาวรู้หมดเข้าใจไหมให้จิตมารู้อยู่นี่หมดไม่ให้จิตนี้ไปไหนไม่ไปอดีตไม่ไปอนาคตให้รู้อยู่ที่ลมหายใจนี่เองเกิดดับอยู่นี่สั้นหรือยาวเข้าหรือออกอยู่นี่กายทั้งปวงปัดสัมพยังกายสังขลังทำกายสังขารให้ลำงับอะไรแหละคือกายสังขารที่นี่เราไปอ่านแล้วแปลได้ไหมล่ะในสติปัฏฐานสี่หรือในอานาปานสติสัพปัดสัมพยังกายสังขลังทำกายสังขารให้ลำงับดับลงกายสังขารในที่นี้หมายถึงลมหายใจเข้าออกได้เห็นไหมล่ะรับตาฟังแต่ทางนั้นได้ยินบ่นอนี่ปัดสัมพยังกายสังขลังทำกายสังขารให้ลำงับดับลงกายสังขารคืออัศสะอัศสะคืออะไรตอบพร้อมกันเข้าปัสสะสะคือนี่เรียกว่ากายสังขารอันนี้ไม่ไปปรุงแต่งกายหยาบให้อยู่ได้พระองค์จึงตั้งชื่อลมหายใจว่ากายสังขารเป็นสังขารไปปรุงแต่งกายหยาบให้นั่งอยู่ได้ปัดสัมพยังกายสังขลังแล้วก็ดับกายสังขารอัศสะปัสสะสะเรียกว่ากายสังขารใช่ไหมดับลงหมายถึงว่าลมหายใจระงับดับลงก็ได้จิตสงบเจโตวิมุตติใช่ไหมล่ะก็อันที่ว่าไปเมื่อกี้เนี่ยอันเดียวกันง่ายไหมง่ายไหมทำได้ไหมอานาปานสติอันนี้หมวดข้อที่สี่หมวดที่หนึ่งทำให้จิตสงบระงับตั้งมั่นเป็นสมาธิได้เจโตวิมุตติก็อันเดียวกันนี่เองฟังออกไหมล่ะเอาไปทำให้ได้นะเย็นวันนี้ที่นี่หมวดที่สองหมวดที่สองเวทนาในเวทนาเห็นเวทนาในเวทนาหรือเวทนานุปัสสนาปฏิปทานอะไรคือเวทนาข้อที่สองหมวดที่สองข้อที่หนึ่งหมวดที่สองปีติเคยได้ยินไหมปีติปีติปฏิสั่งเวทีรู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติดูไปดูมาปีติมันจะเกิดขึ้นขนลุกขนพองใจของสยองก้าวหรือเย็นหรือเกิดอะไรขึ้นมาปีตินี่เรียกว่าปีติปีติปฏิสั่งเวทีรู้พร้อมอยู่เฉพาะซึ่งปีติในหมวดที่สองข้อที่หนึ่งสุขะปฏิสั่งเวทีรู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขง่ายๆนะพอมีปีติเกิดขึ้นแล้วก็มีความอิ่มเอิบสุขสบายใช่ไหมล่ะต่อไปก็ปีติสุขเกิดขึ้นรู้สับก็รู้จะท่านจึงเรียกว่าจิตตสังขาระปฏิสังเวทีพอรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตสังขารจิตตสังขารจิตตสังขาระนี่คือจิตตสังขารจิตตสังขารตัวนี้หมายถึงตัวปีติสุขไปประกอบจิตของเราเข้าใจไหมไปปรุงแต่งจิตของเราจิตของเรารู้อยู่เฉยๆเวลาเวทนาสุขหรือปิตินี่ท่านเรียกว่าเวทนาไปประกอบจิตจิตก็เสวยอารมณ์เป็นสังขารจิตขึ้นมาท่านก็ให้รู้อยู่
ที่จิตตสังขาระปฏิสังเวทีรู้อยู่ตรงนั้นสุดท้ายก็ปัดสัมพยังจิตตสังขลังทำจิตสังขารให้ลำงับนี่ความคิดนั่นความคิดว่าสุขว่าสบายว่าเป็นอันนั้นอันนี้ดับจิตตสังขารลงนี่อันนี้หมวดที่สองข้อที่สี่ทำจิตตสังขารให้ลำงับดับลงคือเวทนานั่นเองดับเวทนาลงก็หมวดที่สองต่อไปหมวดที่สามจิตตานุปัสสนาปฏิปทานนี่เราแปลไม่ออกรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตะปฏิสั่งเวทีรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตสังขารดับลงแล้วก็เหลือตั้งแต่จิตเรามารู้จิตเห็นจิตอย่างนี้ข้อที่หนึ่งหมวดที่สามข้อที่สองอภิปโมทยังจิตตังปาโมทนั่นแหละปาโมทคือปาโมทปาโมทแปลว่าอะไรฮะปาโมทแปลว่าอะไรทำจิตให้ปาโมทลื่นเริงเบิกบานอยู่ไม่ให้จิตคิดไปทางนั้นทางนี้ให้มันปาโมทลื่นเริงอยู่นี่อภิปโมถ้ายังจิตตังต่อไปก็ข้อที่สามหมวดที่สามสมาทะหังจิตตังท่านตัดเอาไว้นะสมาทะก็มาจากสมาธิเข้าใจไหมล่ะสมาธิก็จิตก็ตั้งมั่นจิตก็จะตั้งมั่นเป็นสมาธิสมาทะหังจิตตังจิตก็ตั้งมั่นเป็นสมาธิข้อที่สี่ในหมวดที่สี่หมวดที่สามอภิปโมจะยังจิตตังทำจิตให้ปล่อยวางวางจากอดีตวางจากอนาคตรู้อยู่เฉยๆนี่คือหมวดที่สามข้อที่สี่นี่เรียกว่าเห็นจิตในจิตรู้อยู่เฉยๆต่อไปก็หมวดที่สี่เห็นอะไรนะหมวดที่สี่เห็นธรรมในธรรมโอ้เก่งอยู่ตัวนี้ไหมเห็นธรรมในธรรมคือเห็นยังไงคิดเห็นยังไงเห็นธรรมคือเห็นอะไรเห็นธรรมในธรรมเห็นธรรมชาติคือลมหายใจลมหายใจคือรูปธรรมใช่ไหมจิตของเราคือนามธรรมเห็นธรรมชาติคือขันธ์ห้าเกิดดับนี่มันเกิดมันดับอยู่นี่เห็นธรรมมันเกิดมันดับเห็นขันธ์ห้าใช่ไหมธรรมนี่ก็ย่อลงมาอยู่กายกับใจกายก็คือลมใจก็คือจิตอยู่ในลมนี่เห็นกายกับจิตเป็นตกอยู่ในกฎไตรลักษณ์ญาณกฎธรรมชาติใช่ไหมไตรลักษณ์ญาณคือกฎธรรมดากฎธรรมชาติข้อที่หนึ่งหมวดที่สี่ก็อนิจจานุปัสสีแปลว่าตามเห็นความไม่เที่ยงตามเห็นขันธ์ห้าว่าไม่เที่ยงเมื่อหายใจเข้าตามเห็นขันธ์ห้าไม่เที่ยงเมื่อหายใจออกเรียกว่าอนิจจาหรืออนิจจังฟังออกไหมล่ะนั่นนอนหลับอยู่เห็นไหมเห็นอนิจจังไหมใช่เนี่ยขันธ์ห้าเที่ยงไหมลมหายใจเที่ยงไหมอนิจจานุปัสสี
เมื่อเห็นอนิจจังแล้วอย่าเห็นทุกขังขึ้นมาพร้อมกันเมื่อเห็นมันเป็นทุกข์เห็นมันเกิดมันดับอยู่นี่สุขหรือทุกข์ล่ะแล้วก็เห็นทุกขังในลึกๆก็ไปแล้วก็เกิดเบื่อหน่ายในขันธ์ห้าว่ามันเป็นทุกข์เกิดตายอยู่อย่างนี้นอนหลับมันทำงานไหมล่ะขันธ์ห้าฮะนอนหลับมันนอนกรนเฉยๆเตะไม่เข้าไม่ออกเตะฮะขันธ์ห้าทำงานไหมล่ะนี่แหละทำงานอยู่ตลอดวันตลอดคืนเห็นความไม่เที่ยงของขันธ์ห้าเมื่อหายใจเข้าหายใจออกจึงเบื่อหน่ายเมื่อเบื่อหน่ายก็เกิดวิราคานุปัสสีวิแปลว่าไม่ราคะแปลว่ายินดีเกิดเบื่อหน่ายไม่ยินดีไม่ยินดีก็คือเบื่อหน่ายใช่ไหมเบื่อหน่ายคลายความยินดีในขันธ์ห้าในลมหายใจมันก็มาอย่างนี้นะต่อไปก็เกิดนิโรธานุปัสสีนิโรธคือดับทุกข์ได้ดับขันธ์ห้าได้เมื่อเบื่อหน่ายคลายความยินดีจึงดับเห็นมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาใช่ไหมล่ะดับขันธ์ห้าคืนขันธ์ห้าได้ก็เรียกว่านิโรธดับทุกข์ได้ต่อไปข้อที่สี่หมวดที่สี่ปฏินิสสขานุปัสสีตามเห็นความสลัดคืนสลัดขันธ์ห้าคืนให้กับอนิจจังทุกขังอนัตตาเสียจิตของเราจึงหลุดพ้นนี่ข้อนี้เป็นปัญญาวิมุตติหลุดพ้นจากขันธ์ห้าสิ้นอาสวะกิเลสนี่สติปัฏฐานสี่ผู้ใดเจริญทำให้มากแล้วพระองค์ตรัสเอาไว้อย่างมากไม่เกิน7 ปีเร็วเข้ามา7 เดือน7 วัน7 ชั่วโมง7 นาทีก็บรรลุเป็นพระอรหันต์เข้าสู่พระนิพพานง่ายๆนี่เอง7 วัน7 ชั่วโมงบางทีก็บางองค์ก็7 นาทีไม่ถึง7 นาทีได้ยินไหมพระศิวลีเจริญอยู่อย่างนั้นดูกายในกายดูผมโปรงผมออกว่าแรกเป็นพระโสดาบันว่าที่สองเห็นเป็นอสุภะสุพังเป็นพระอนาคามีว่าที่สามเห็นว่ามันไม่เที่ยงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาบรรลุเป็นพระอรหันต์ตอนโปรงผมอยู่เท่านั้นเองอันนี้ก็อานาปานสติบุคคลใดเจริญทำให้มากแล้วนะทำให้มากแล้วย่อมได้สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์นะเข้าใจบ้างไหมล่ะเอาไปทำดูนะสติปัฏฐานสี่หมวดที่1 2 3เป็นเรื่องสมถะหมวดที่สี่เห็นธรรมในธรรมเป็นวิปัสสนาฉะนั้นอานาปานสติได้ทั้งสมถะและวิปัสสนานะได้ทั้งสมถะวิปัสสนาด้วยกันอันนี้ก็บริบูรณ์แล้วก็หลุดพ้นเป็นพระอรหันต์เอาต่อไปเมื่อสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์แล้วย่อมได้อะไรโพชฌงค์7บริบูรณ์เคยท่องอยู่ไหมโพชฌงโฆสติสังคโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัทธิสมาธุเปกขโพชฌังคานี่โพชฌงค์7ที่ทำที่พระองค์ตรัสรู้คือลมหายใจนี่เองมันได้ยังไงที่นี่เมื่อสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ย่อมได้โพชฌงค์7บริบูรณ์เมื่อเราเอาสติมาจับ
ระลึกรู้ลมหายใจหรือวิตกวิจารดูลมหายใจอยู่ ไม่ขาดวรรคขาดตอนสติมาและลึกรู้ลมหายใจหรือมาจับลมหายใจอยู่ ก็เรียกว่าสติสัมโพชฌงค์เราได้เจริญแล้วอยากให้เผลอเวลานั้นก็เอาสติคุมจิตมารู้อยู่ลมหายใจอย่างนี้มาวิตกวิจารลมหายใจอย่างนี้ก็เรียกว่าสติสัมโพชฌงค์เราได้เจริญแล้วง่ายบ่ละบาดเนี่ยง่ายไหมง่ายไหมนี่สติได้เจริญแล้วยายมันพอมันจิตออกนี้จากลมก็สติคุมมาอีกเจริญอยู่อย่างนี้ทำอยู่อย่างนี้เราได้เจริญแล้วสติสัมโพชฌงค์เราได้เจริญแล้วแค่นี้มันไม่ยากอะไรต่อไปก็ธรรมานังวิจโยตถาเราก็เอาทำบทใดบทหนึ่งมาวิตกวิจารวิตกวิจารวิจัยดูวิตกวิจารก็คือวิจัยดูนะเหมือนเขาวิตกวิจารมวยนักฟุตบอลว่าคนนั้นรูปร่างอย่างนั้นอายุอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็มาวิตกวิจารดูธรรมในที่นี้คืออะไรรูปธรรมคืออะไรรูปธรรมคือกายคือลมหายใจนี่เองเอาลมหายใจมาวิจารณ์เวลาลมหายใจเข้ายาวเคยทำดูไหมล่ะที่ข้างบ่าเนี่ยเข้ายาวความรู้สึกลึกๆเป็นยังไงเวลาลมหายใจออกยาวเป็นยังไงเวลาลมหายใจเข้าหยาบเป็นยังไงกายหยาบไหมหายใจแรงๆดูเหมือนกับเด็กร้องไห้หน้ามันเป็นยังไงใช่ไหมหยาบกายก็หยาบกายในหยาบกายนอกก็หยาบด้วยเหมือนกับเด็กร้องไห้นะหน้าเขาเป็นยังไงเคยร้องไห้ไหมล่ะพวกเราหน้าเป็นยังไงเวลาร้องไห้ไปส่องกระจกดูสักทีไหมเฮ้ยนั่นแหละไม่รู้อะไรไหลออกมาหน้าตาดำค้ำเครียดนี่ลมหยาบมันเป็นอย่างนี้วิจัยดูที่ท่านว่าวิตกวิจารวิตกวิจารดูลมหายใจเข้าออกนี่เองท่านเรียกว่าวิจัยลมยาวเป็นยังไงลมสั้นเป็นยังไงลมหยาบเป็นยังไงลมละเอียดยังไงวิตกวิจารอยู่อย่างนี้ด้วยวิริยะก็เรียกว่าอันนี้ก็เรียกว่าธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์เราได้เจริญแล้วเข้าใจไหมดูไปดูมาก็จะเกิดปีติสุขขึ้นไปด้วยความพยายามไม่ให้มันหนีจากกันวิจัยดูอยู่อย่างนี้ลมกับจิตกับสติแนบสนิทติดกันอยู่อย่างนี้ยาวเป็นยังไงออกยาวเข้ายาวเบาเป็นยังไงละเอียดเป็นยังไงหยาบเป็นยังไงเข้าสั้นเป็นยังไง3อันนี้อยากให้ออกหนีจากกันเข้าใจไหมนี่ด้วยวิริยะวิริยะแปลว่าอะไรนี่ด้วยวิริยะก็แสดงว่าวิริยะสัมโพชฌงค์เราได้เจริญแล้วจับอารมณ์ให้อย่างเดียวนี่ด้วยความเพียรวิตกวิจารดูอย่างนี้ไม่ให้ไปวิจารอย่างอื่นไม่ให้ไปคิดถึงอดีตอนาคตก็เรียกว่านี่เราได้เจริญแล้วธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์เราได้เจริญแล้ววิริยะเราได้เจริญแล้วใช่ไหมล่ะพอเจริญอยู่เนี่ยถ้า3อันแนบจากกันอย่างนี้ก็จะเกิดปีติขึ้นมาความอิ่มอกอิ่มใจเกิดขึ้นหรือขนลุกขนพองหรือบางทีก็เหมือนกับจะตกจากเหวเวิบลงไป
ถ้าเรากลัวตายจิตก็หยาบขึ้นถ้าเราไม่กลัวตกลงไปมันตกถึงพื้นนี่ก็เลยปัสสัทธินี่แหละปีติเกิดแล้วก็ปัสสัทธิปัสสัทธิหมายถึงกายระงับจิตระงับกายหมายถึงกายอะไรกายอะไรกายลมหายใจระงับดับลงกายระงับจิตระงับเรียกว่าปัสสัทธิเมื่อกายระงับจิตระงับจิตก็รวมลงไปถึงฐานใหญ่นี่สมาธิก็เกิดขึ้นเท่านั้นปัสสัทธิคือกายระงับลมหายใจระงับดับลงจิตความนึกคิดปรุงแต่งระงับดับลงก็จะเหลือตั้งแต่จิตแท้ใจเดิมเป็นผู้รู้ตั้งมั่นเป็นสมาธิก็เรียกว่าสมาธุกับสมาธิกันอันเดียวกันใช่ไหมสมาธุเปกข้าโพดช่างขามีแต่จิตตั้งมั่นรู้เฉยอุเบกขาเนี่ยเปกเรียกว่าอุเบกขาเปกข้าโพดช่างขาจิตลงไปถึงอุเบกขามีอารมณ์สองอุเบกขาเอกัคตารมณ์แล้วก็ได้ฌานขึ้นมาเท่านั้นเองฌานสี่อัปปนาฌานหรืออัปปนาสมาธิมีอารมณ์รู้อยู่เฉยๆนี่อานาปานสติเมื่อรู้จิตสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิรู้อยู่เฉยๆเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงเมื่อจิตออกจากสมาธิมาแล้วก็น้อมจิตไประลึกดูญาณ3ก็เราก็จะได้ญาณหรือวิชา3หรือญาณ3เกิดขึ้นอะไรล่ะปุพเพนิวาสานุสติญาณจุตูปปาตญาณอะไรอีกอาสาวัคคยญาณนี่เราได้ญาณ3เกิดขึ้นเมื่อญาณ3เกิดขึ้นแล้วก็จะได้วิมุตติดับขันธ์5ได้อาสาวัคคยญาณสิ้นไปแห่งอาสาวกิเลสกิเลสหมายถึงอะไรคืออะไรรู้จักกิเลสไหมภาวนาไม่รู้จักกิเลสก็มานั่งเอากิเลสตัวนี้ความคิดนั่นแหละคือกิเลสเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ใช่ไหมกิเลสทั้งหลายก็ย่นย่อลงมาอยู่กายกับใจนี่แหละตาเห็นรูปก็เกิดรักเกิดชังเวทนาเกิดใช่ไหมล่ะตัณหาอุปทานภพชาติก็เกิดนี่อาสาวัคคยญาณญาณสิ้นไปแห่งอาสาวกิเลสนี่อาสาวัคคยญาณอาสาวกิเลสกิเลสทั้งหลายก็ย่อลงมากายรูปเวทนาเอารูปอะไรอีกเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะหรือเรียกว่ากามคุณ5ใช่ไหมล่ะกามราคะแล้วจะดับกามราคะลงได้นี่กามคุณ5กิเลสทั้งหลายย่นย่อลงมานี่มาอยู่ขันธ์5มันเกิดมาอะไรตาต่อเข้ามาใช่ไหมหูต่อเข้ามาใช่ไหมจมูกลิ้นต่อเข้ามากายต่อเข้ามาเรียกว่านี่แหละอายตนะคือที่ต่อบ่อเกิดของกิเลสจะเกิดขึ้นเมื่อขันธ์5มันทำงานถ้าเรารู้ว่ากายเป็นธรรมชาติไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาอยู่นี่ไม่มีเราอยู่ในนี้กิเลสทั้งหลายก็ย่นย่อลงมาเราคนเดียวย่นย่อลงมาอยู่ขันธ์5หยับลงมาอยู่น้ำสี
กิเลสอยู่ในโลกนี้มาห้อมข่อยผู้เดียวคือตัวเราเข้าใจไหมถ้าดับตัวเราได้โคตรเง่ากิเลสตัวอวิชชาหลงว่าเรามีนี่เองก็ดับตรงนี้ได้ถ้าเราไม่มีจะมาหาเงินให้ใครจะไปเกิดอีกไหมล่ะใครจะไปเกิดใครจะไปตายมีไหมดับตัวเราลงได้หัวหน้าโคตรเง่าเราก็ของกิเลสก็อวิชชานั่นเองอวิชชาเกิดอาสวะก็เกิดเพราะมันมาหลงในรูปเสียงกลิ่นรสหลงว่าเรามีอยู่ในกายเมื่อกายไปเห็นรูปเสียงกลิ่นรสพวกนั้นก็เลยว่าเราได้เห็นเราได้ยินขึ้นมาจึงมาอุปทานเอาจึงเกิดทุกข์ขึ้นมานี่แหละทุกข์ทั้งหลายก็ย่อลงมากับกายกับใจนี่ใช่ไหมล่ะเมื่อเราสิ้นอาสวะกิเลสก็หมดเรื่องเท่านั้นเองใช่ไหมถ้าออกจากสมาธิมันไม่ได้ญาณสามทำไม่ได้เราก็มาเดินวิปัสสนาเมื่อกี้เป็นสมถะที่นี่วิปัสสนาถ้าไม่ได้ญาณสามวิชาสามนี้เรามาเดินปัญญาใหม่ตรงนี้แหละปัญญาวิมุตติการเข้าพระนิพพานจึงมีสองอย่างสมถะญาณิกวิปัสสนาญาณิกถ้าเข้าทางสมถะไม่ได้ก็มาเข้าทางวิปัสสนาเข้าใจไหมล่ะเดินปัญญาไปเลยปัญญาเรามาหลงอะไรหลงว่าขันธ์ห้าเป็นเรานี่เองใช่ไหมหลงว่าเราเป็นขันธ์ห้ามีอยู่แล้วเรามีอยู่ในขันธ์ห้าเรามาหลงแค่นี้จึงมายึดมั่นถือมั่นว่าขันธ์ห้าเป็นเราเป็นของเราอยู่นี่ตัวอุปทานมากๆก็กลายเป็นอุปธิไปนอนเนื่องอยู่ในจิตในใจตัวอุปธินี่แหละท่านเรียกว่าอวิชชาง่ายไหมล่ะทีนี้นี่เราจะฆ่าอวิชชาดับอวิชชาสำลอกไม่มีเหลือนี่เราจะมาฆ่าตรงนี้แล้วก็มาถอดขันธ์ห้าดูเอาปัญญาทีนี้สมาธิก็หลุดพ้นไปแล้วเจโตวิมุตติถ้าไม่ได้เจโตวิมุตติก็เอาปัญญาวิมุตติอย่างเดียวก็ได้เอามาถอดขันธ์ห้าดูให้รู้เห็นตามความเป็นจริงนาฬิกามันมาถึงให้ได้มาเนี่ยไปคือว่าคืออยู่คือเก่าเลื่อนหนียังสิถึงให้ได้เอาอดฟังนิดหน่อยนะกำลังจะจบแล้วล่ะอวิชชาหลงว่าเรามีอยู่ในขันธ์ห้านี่เองหลงว่าขันธ์ห้าเป็นเราเป็นขันธ์ห้าพระพุทธองค์จึงพระไปบวชท่านก็สอนกรรมฐานห้าให้ใครบวชอุปชฌาย์อาจารย์ก็ให้ท่องเกสาโลมานาขาทันตาตะโจกรรมฐานห้าท่องให้ได้นี่มันจะมาแก้ไขตรงนี้มาดับตัวกูตัวเราลงได้อย่างใดอย่างหนึ่งในห้ากรรมฐานนี่พระธุดงค์กรรมฐานต้องรู้จักกรรมฐาน32กรรมฐาน5รู้จักอันใดอันหนึ่งก็เป็นกายเหมือนกันใช่ไหมผมก็เป็นกายขนก็เป็นกายหนังก็เป็นกายเอ็นกระดูกก็เป็นกายเห็นกายนี่จิตท่องเที่ยวอยู่ในกายกายานุปัสสนาปฏิปทานที่ไหนเข้าใจไหมล่ะเอาจิตมาค้นดูในกายนี่ค้นดูกรรมฐานอันใดอันหนึ่งสมมติว่าเรายินดีพอใจว่าหนังนี่คนจะดูง่ายสะดวกสบายแล้วก็กำหนดเอาจิตลอกหนังออกมาเข้าใจไหมสมมติลอกหนังเจ้าของเหมือนเขาลอกหนังกบหนังเขียดหนังไก่หนังปูหนังปลาลอกออกมาคำถามตั้งขึ้น4คำถามหนังเป็นเราไหมเป็นเราไหมล่ะมันเป็นอะไรถ้าไม่เป็นเราเป็นธรรมชาติดินน้ำลมไฟมาประชุมกันมาห่อหุ้มเอากายใช่ไหม
เขาตั้งสมมุติว่าหนังเขารู้จักเขาเป็นหนังไหมมันเป็นเราไหมเรามีอยู่ในหนังนั้นไหมหนังมีในเราไหมคำถาม4คำถามเนี่ยถามแล้วถามอีกเป็นเดือนเป็นปีนั่นถ้ามันไม่วางได้จึงจะเห็นว่าก้อนสกลกายนี่อาการ32นี่เป็นเราไหมล่ะทีนี้ฮะนี่ความเห็นถูกต้องเมื่อกี้เป็นเห็นผิดเห็นว่ากายเป็นเราเป็นกายกายมีในเราใช่ไหมล่ะที่นี่ไม่เห็นว่ากายสักแต่ว่าดินน้ำลมไฟมาชุมกันเฉยๆไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขานี่สัมมาทิฏฐิใช่ไหมล่ะสัมมาทิฏฐิก็จะเกิดขึ้นพระองค์จึงให้กรรมฐาน5นี่ท่องได้แล้วก็ไปนั่งอยู่ในที่สงบสงัดเงื่อมผาป่าลกชักนั่งกู้บัลลังก์แล้วก็เอากรรมฐานอันใดอันหนึ่งถามเรื่องหนังไม่เป็นเราไม่เป็นหนังไม่มีในเราทีนี้มาลอกออกเป็นชิ้นเป็นอย่างนี้ไม่มีเราใช่ไหมพอมารวมกันเป็นก้อนเนี่ยรวมเป็นก้อนเนี่ยจึงมาสมมุติสำเนียงเสียงเรียกว่าเราจึงมีขึ้นใช่ไหมถ้าแยกออกมีเราไหมมีไหมแยกออกเหมือนกับเราลื้อบ้านออกบ้านก็ไม่มีเอามาประกอบกันเข้ารวมกันเป็นก้อนเอาหนังห่อไว้เขาสมมุติว่าเรามีจริงไหมมีโดยสมมุติเนี่ยโลกเขาสมมุติขึ้นมาเรียกว่าเราว่าเขาใช่ไหมเราจริงๆมีไหมไม่มีนี่ที่นี่เราก็รู้ปัญญาเราจะเกิดว่าเราไม่มีขันธ์5เป็นเรามาแล้วทีนี้ขันธ์5เป็นเพียงสมมุติมาเรียกก้อนธรรมชาตินี่กายกับใจนี่สมมุติเรียกว่าขันธ์5มีโดยสมมุติใช่ไหมขันธ์5จริงๆมีไหมเราก็ละขันธ์5ได้ตัวนี้ขันธ์5เป็นเราไหมเราเป็นขันธ์5ไหมขันธ์5มีในเราไหมเรามีในขันธ์5เราก็ละมิจฉาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิแปลว่าความเห็นผิดแต่ก่อนเราเห็นว่าขันธ์5เป็นเราเดี๋ยวนี้เป็นเราไหมแรงๆหน่อยโอ้นั่นน่ะเราก็ไม่เป็นขันธ์5เราก็ไม่มีขันธ์5ก็ไม่มีเขาตั้งชื่อมาเรียกกายนี่ว่าเราตั้งชื่อมาเรียกกายนี่ว่าขันธ์5เฉยๆสัตว์บุคคลตัวตนเราเขามีไหมอยู่นี่ขันธ์5มีไหมก้อนธรรมชาติอันนี้จริงโดยสมมุติพระองค์สอน3อย่างจริงโดยบัญญัติจริงโดยปรมัตถธรรมถ้าถึงปรมัตถธรรมแล้วมีเราไหมล่ะมีขันธ์5ไหมมีแต่ธรรมชาติหนึ่งเดียวเท่านั้นใช่ไหมนี่ปัญญาวิมุตติจิตก็หลุดพ้นจากขันธ์5ใช่ไหมจะพอหลุดได้ไหมล่ะสิ้นอาสวะกิเลสเท่านั้นเมื่อตาเห็นรูปมีคนเห็นไหมมันก็หมดเรื่องเท่านั้นหูได้ยินเสียงมีคนได้ยินไหมโลกใบน้อยๆเนี่ยมีสัตว์บุคคลตัวตนไหมมองโลกให้เห็นเป็นความว่างเปล่าใช่ไหมล่ะมัจจุราชจะตามหาเราพบไหมไม่มีใครตายแล้วใช่ไหมล่ะจิตของเราก็เข้าสู่พระนิพพานไปเลยเห็นก็สักแต่ว่าเห็นสิ่งที่เห็นก็เป็นอนัตตาผู้เห็นมีไหมเนี่ยเรามีไหมใช่เราเห็นไหมเราก็เป็นอนัตตาใช่ไหมล่ะผู้เห็นเป็นอัตตาหรือเป็นอนัตตานั่งอยู่นั้นก็เป็นอนัตตาวิญญาณผู้รู้ว่าเห็น
เป็นอัตตาหรือเป็นอนัตตาวิญญาณังอนัตตาสามอย่างเนี่ยตารูปวิญญาณตาก็เป็นอนัตตามีตัวตนสัตว์บุคคลไหมมันมากระทบกันก็สักแต่ว่าธรรมชาติภายนอกภายในกระทบกันวิญญาณรู้ให้เกิดแล้วก็ดับเท่านี้ขันธ์ห้าทำงานจึงไม่มีความยึดมั่นถือมั่นว่าเราหลงเราเห็นไม่มีเราอยู่นั่นจิตคือเราไม่มีจิตคือธรรมชาติไม่ใช่เราใช่ไหมหรือจิตเป็นเราอยู่จิตก็เป็นธรรมชาติไม่ใช่เราไม่มีใครไปเสวยอารมณ์เวทนาจะเกิดไหมความยินดียินร้ายสุขเวทนาก็ยินดีในกามคุณห้าทุกขเวทนาก็ไม่พอใจในกามคุณห้าก็สิ้นอาสวะกิเลสเท่านั้นเองนี่ปัญญาวิมุตติง่ายๆนี่เองพอเข้าใจบ้างไหมล่ะเจโตวิมุตติเข้าสมาธิจิตสงบก็หลุดพ้นจากขันธ์ห้าขันธ์ห้าในที่นั่นก็คือลมหายใจพอออกมาก็มาได้ญาณสามคนที่ฉลาดจิตสงบมากๆแล้วจิตคมจิตกล้าจิตละเอียดส่องไปไหนดูไหนเห็นหมดเข้าสมาธิจิตสงบนานๆมันว่างส่งจิตไปดูใช้จิตไปดูกระเป๋ายายนี่มีเงินเท่าไหร่นนใช้ไปดูคนนั้นคิดว่ายังไงได้ถ้าเราทำจิตให้สงบมากๆนะสมัยอยู่ที่ประเทศอินเดียเขายังเอาจิตนี่ไปสั่งให้ใบไม้มันเดินได้มันใช้ได้จิตเราถ้าจิตนุ่มนวลคู่ควรแก่การใช้งานจิตต้องลงถึงฐานใหญ่มากๆนานๆพระองค์ก็ใช้อันนี้แหละได้ญาณสามขึ้นมาก็สิ้นอาสวะกิเลสอาสาวัคคยญาณนี่ทำได้แต่พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์เท่านั้นจึงทำได้ญาณที่สามส่งญาณแรกนี่จุตูปปาตญาณบุเพนิวาสานุสติญาณเป็นโลกียญาณญาณโลกีบุคคลธรรมดาสามัญก็ทำได้ส่วนอาสาวัคคยญาณนี่ได้แต่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์พระปัจเจกพุทธเจ้าเท่านั้นให้วันนี้ก็ให้ไปทำดูเรื่องอานาปานสติ นะลมหายใจคืออะไรคืออะไรตอบดังๆให้ชื่นใจหน่อยคือกายในคือรูปธรรมจิตอาศัยอยู่ในลมคือนามธรรมรูปธรรมนามธรรมคือขันธ์ห้าเห็นขันธ์ห้าเกิดดับเกิดดับเกิดดับอายากลทัญญะเข้าใจเพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาดับไปเป็นธรรมดาก็ดวงตาเห็นธรรมได้เป็น พระสงฆ์องค์แรกของโลกใช่ไหมอย่างที่เราได้ยินด้วยกันท่านก็เห็นเท่านี้พระพุทธองค์ตัดในพระธรรมจักรสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นนี่คือขันธ์ห้านี่แหละสิ่งที่เรียกว่าขันธ์ห้าเนี่ยเกิดขึ้นเป็นธรรมดาแล้วดับไปเป็นธรรมดาเห็นเกิดเห็นดับหรือยังเห็นธรรมดาหรือยังธรรมดาคืออะไรอนิจจังทุกขังมันเที่ยงไหมล่ะเกิดดับเนี่ยเที่ยงไหมเนี่ยสิ่งใดไม่เที่ยงมันสุขหรือทุกข์มันเกิดมันตายอยู่เนี่ยนี่แหละทุกข์ในอริยสัจสี่จึงว่าตรัสรู้ด้วยอริยสัจสี่ตรัสรู้ที่ลมหายใจอานาปานสตินี่เองใช่ไหมล่ะที่หลวงตาว่าที่แรกนี่เห็นเกิดเห็นดับ
ขันธ์ห้าเกิดดับ สิ่งใดเกิดสิ่งใดดับสิ่งนั้นเที่ยงหรือไม่เที่ยงแน่เราก็เห็นอนิจจังขึ้นมา สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์นี่ก็เห็นทุกข์ขึ้นมานี่ทุกข์คืออริยสัจจริงขันธ์ห้ามันเกิดมันดับนี่แหละคือทุกข์เข้าไปแล้วไม่ออกได้ไหมออกแล้วไม่มันเข้าได้ไหมมันเกิดมันดับอยู่นี่เป็นอริยสัจจริงสัจจะคือความจริงนี่ทุกข์ที่พระพุทธองค์ตรัสรู้ ตรัสรู้ที่ขันธ์ห้าตรัสรู้ที่ลมหายใจตรัสรู้ด้วยอริยสัจสี่นี่ลมหายใจนี่มันเกิดมันดับขันธ์ห้ามันเป็นทุกข์ใช่ไหมล่ะเข้าใจหรือยังอริยสัจสี่ ผู้ใดมายึดมั่นถือมั่นว่าขันธ์ห้าเป็นเราเป็นของเราก็เรียกว่าสมุทัยเหตุเกิดแห่งทุกข์ใช่ไหมล่ะตาเห็นรูปก็หลงว่าเราเห็นก็เกิดอยากได้ก็โลภก็ทุกข์ขึ้นมาเกิดโกรธไม่พอใจก็ทุกข์ขึ้นมาใช่ไหมล่ะนี่มันเกิดจากเนี่ยโลภโกรธหลงเนี่ยเพราะว่าหลงว่าเรามีนี่มันมีมันไม่ยากอะไรนี่ทุกข์สมุทัยนี่มายึดมั่นถือมั่นว่าวิญญาณเป็นเราหรือลมหายใจเป็นเราหรือขันธ์ห้าเป็นเราขันธ์หยาบก็ดีขันธ์ละเอียดก็ดีมายึดว่าเป็นเราเมื่อตาเห็นลูกยังเกิดเสวยอารมณ์สุขทุกข์ยังเกิดขึ้นมาเข้าใจไหมล่ะทีนี้นี่แหละไม่ได้พูดอยู่นอกขันธ์ห้านั่นเนี่ย นี่แหละจิตเสวยอารมณ์ก็เกิดขึ้นมาอย่างนี้เรียกว่าถ้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าขันธ์ห้าเป็นเราก็เรียกว่าใจไปยึดเอาถือเอาสมมุติใช่ไหมท่านจึงเรียกว่าสมุทัยลมหายใจก็สมมุติพูดขึ้นมาขันธ์ห้าก็สมมุติเกิดขึ้นมาใจไปยึดถือเอาสมมุติก็เรียกว่าสมุทัยเหตุเกิดแห่งทุกข์เมื่อมารู้ว่ารูปธรรมนามธรรมมันเป็นธรรมชาติใช่ไหมมีสัตว์บุคคลมีเรามีเขาอยู่นั่นไหมฮะไม่ควรยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเราก็ละสมุทัยได้ก็เรียกว่านิโรธง่ายไหมล่ะทีนี้อริยสัจสี่ฮะก็ดับทุกข์ได้เท่านั้นเองปัญญาที่มาดับทุกข์นี่ก็คือสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้องแต่ก่อนเราเห็นผิดเห็นว่ากายเป็นเราเป็นของเราเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นเราเป็นของเราสัมมาทิฏฐิก็เห็นว่าขันธ์ห้าเป็นเราไหมเป็นเราไหมไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรากายสักแต่ว่ากายไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาใจสักแต่ว่าใจมันเป็นธรรมชาติเขามาตั้งชื่อว่าใจไม่มีสัตว์บุคคลเราเขาอยู่นั้นความเห็นถูกต้องเกิดขึ้นความเห็นผิดก็ดับไปแล้วก็ดับขันธ์ห้าได้สิ้นอาสวะกิเลสดังได้แสดงมาก็สมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประกาศนี้สาธุ สาธุ สาธุ